ลองจินตนาการถึงเช้าวันจันทร์ในปี 2026 ดูนะครับทันทีที่เสียงนาฬิกาปลุกจากสมาร์ทวอชที่ข้อมือดังขึ้นสิ่งแรกที่คุณทำไม่ใช่การลุกไปล้างหน้าแต่คือการใช้นิ้วปัดหน้าจอเพื่อดูตัวเลขตัวหนึ่งที่กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของคนยุคนี้ไปแล้วนั่นก็คือ sleep score หรือคะแนนการนอนนั่นเองครับหลายคนอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดใจแบบนี้คือเมื่อคืนเราพยายามข่มตาหลับตั้งแต่อยู่ในกรอบเวลาที่ตำราเขาวางไว้เป๊ะๆนอนครบ 8 ชั่วโมงตามมาตรฐานสากลแต่พอตื่นมาดูหน้าจอคะแนนกลับออกมาแค่ 60 เต็ม 100แถมความรู้สึกจริงๆในร่างกายมันเหมือนเราไม่ได้นอนมาทั้งคืนหัวหนักอึ้งตาพร่ามัวในขณะที่บางวันเราอาจจะมีงานด่วนจนได้นอนแค่ 5 ชั่วโมงแต่คะแนนกลับพุ่งไปถึง 90และที่แปลกกว่านั้นคือเรากลับรู้สึกกระปี้กระเป๋าอย่างบอกไม่ถูกเหตุการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรเราครับมันกำลังบอกว่ากฎเหล็กเรื่องการนอน 8 ชั่วโมงที่ปลูกฝังกันมานานอาจจะไม่ใช่กุญแจดอกเดียวที่ไขรหัสสุขภาพได้อีกต่อไปในโลกยุคใหม่เพราะในความเป็นจริงแล้วร่างกายของมนุษย์เราไม่ได้เป็นเครื่องจักรที่แค่เสียบปลั๊กชาร์จไฟให้ครบเวลาก็จบแต่มันมีกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพว่าการนอนหลับของเราเหมือนกับการส่งทีมทำความสะอาดเข้าไปในสเตเดียมขนาดใหญ่หลังจากจบการแข่งขันครับถ้าเราให้เวลาทีมงาน 8 ชั่วโมงแต่ทีมงานดันทำงานแบบสเปะสปะเดินไปเดินมาไม่ได้ลงมือขัดถูพื้นจริงๆหรือมัวแต่ไปทำความสะอาดในจุดที่ไม่สำคัญสเตเดียมนั้นก็ยังคงสกปรกอยู่ดีเมื่อถึงเวลาเปิดสนามตอนเช้าในทางกลับกันถ้าทีมงานมีประสิทธิภาพสูงมากรู้งานมีอุปกรณ์ครบมือต่อให้มีเวลาแค่ 5 หรือ 6 ชั่วโมงพวกเขาอาจจะเนรมิตให้สเตเดียมนั้นสะอาดกริบพร้อมใช้งานได้มากกว่ากลุ่มแรกเสียอีกนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันให้ความสำคัญมากกว่าจำนวนชั่วโมงครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าคุณภาพของการนอนซึ่งวัดจากสิ่งที่เกิดขึ้นภายในรอบการนอนหรือ sleep cycle ของเรานั่นเองใน1 คืนร่างกายเราจะวิ่งผ่านรอบการนอนหลายรอบแต่ละรอบประกอบด้วยการนอนหลับตื้นหลับลึกและช่วงที่ฝันหรือที่เรียกกันว่า REM sleep ครับความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของคนไทยเราคือการคิดว่าขอแค่หัวถึงหมอนแล้วหลับสนิทไปเลย 8 ชั่วโมงคือดีที่สุดแต่จริงๆแล้วร่างกายต้องการการสลับสับเปลี่ยนระหว่างช่วงหลับลึกเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อและระบบภูมิคุ้มกันกับช่วง REM sleep เพื่อจัดระเบียบความทรงจำและอารมณ์ในสมองถ้าเรานอนนานแต่ติดอยู่ที่ช่วงหลับตื้นตลอดคืนร่างกายเราก็เหมือนถูกชาร์จแบตเตอรี่ด้วยสายชาร์จที่พังๆไฟเข้าบ้างไม่เข้าบ้างคะแนนในแอปพลิเคชันบนข้อมือจึงฟ้องออกมาว่าคุณภาพการนอนของคุณนั้นล้มเหลวในปี 2026 เทคโนโลยี wearable ของเราฉลาดพอที่จะตรวจจับการขยับตัวอัตราการเต้นของหัวใจที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยหรือแม้แต่ระดับออกซิเจนในเลือดเพื่อเอามาประมวลผลว่าใน 8 ชั่วโมงนั้นคุณได้นอนจริงหรือแค่สลบไปเพราะความเพลียและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมาตั้งคำถามใหม่ครับว่าสรุปแล้วร่างกายของแต่ละคนต้องการเท่าไหร่กันแน่เพราะในทางชีวภาพมนุษย์เราถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันครับบางคนมีรหัสพันธุกรรมที่เรียกว่า short sleepers ที่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการนอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงในขณะที่บางคนต้องการมากกว่านั้นการพยายามยัดเยียดตัวเองให้เข้าสู่มาตรฐาน 8 ชั่วโมงในบางครั้งอาจกลายเป็นการสร้างความเครียดโดยไม่รู้ตัวซึ่งเจ้าความเครียดนี่แหละครับที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คุณภาพการนอนของเราแย่ลงไปอีกแม้เราจะนอนนานแค่ไหนก็ตามแล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งยิ่งเราพยายามนอนชดเชยในวันหยุดนอนลากยาวไปจนถึงเที่ยงบั้นแทนที่จะรู้สึกสดชื่นกลับเป็นว่าเรายิ่งรู้สึกเพลียกว่าเดิมเหมือนโลกหมุนช้าลงและสมองไม่สั่งการอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายเมื่อเราฝืนธรรมชาติของการนอนมากเกินไปหรือว่าจริงๆแล้วการนอนเยอะเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายไม่แพ้การนอนน้อยกันแน่หลังจากที่เราเข้าใจภาพรวมของคะแนนการนอนไปแล้วหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยต่อครับว่าแล้วทำไมร่างกายเราถึงขี้โกงขนาดนี้ทั้งที่อุตส่าห์ให้เวลากับการนอนเพิ่มขึ้นตั้งหลายชั่วโมงในวันหยุดแต่ตื่นมากลับรู้สึกเหมือนโดนดูดพลังงานไปจนหมดสิ้นสมองตื้อมึนงงและรู้สึกหนักอึ้งไปทั้งตัวจนอยากจะล้มตัวลงนอนต่อเรื่อยๆปรากฏการณ์นี้ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพปี 2026 เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพหรือ circadian rhythm ครับ
ลองนึกภาพว่าในร่างกายของเรามีวงโยธวทิตวงใหญ่ที่คอยบรรเลงเพลงให้ระบบต่างๆทำงานสอดประสานกันโดยมีหัวหน้าวงที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสในสมองคอยกำกับจังหวะหัวหน้าวงคนนี้จะดูแสงสว่างจากโลกภายนอกเป็นหลักครับเมื่อแสงเริ่มดับลงเขาจะส่งสัญญาณให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินออกมาซึ่งเปรียบเสมือนการปิดไฟในโรงละครและเริ่มบทเพลงแห่งการพักผ่อนแต่พอถึงช่วงเช้าเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มส่องสว่างหัวหน้าวงคนเดิมนี้จะเปลี่ยนไปสั่งให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาแทนครับเจ้าคอร์ติซอลนี่แหละคือกาแฟธรรมชาติที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้อุณหภูมิในตัวเราสูงขึ้นหัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยและเตรียมพร้อมสำหรับการลุกขึ้นมาใช้ชีวิตปัญหาของคนที่นอนเยอะเกินไปหรือที่ภาษาเทรนด์ปี 2026 เรียกว่า oversleeping มักจะเกิดขึ้นตอนที่เราพยายามฝืนนอนต่อทั้งที่ถึงเวลาตื่นตามธรรมชาติไปแล้วครับเมื่อเรานอนลากยาวไปจนถึง 10 โมงหรือเที่ยงวันในขณะที่แสงแดดจ้าและโลกภายนอกตื่นกันหมดแล้วร่างกายจะเกิดความสับสนอย่างรุนแรงครับเพราะในขณะที่คอร์ติซอลพยายามจะปลุกคุณให้ตื่นแต่คุณกลับฝืนกลไกนั้นด้วยการนอนต่อทำให้วงจรฮอร์โมนเกิดการตีกระทบกันเองเหมือนเราพยายามเหยียบคันเร่งและเบรกไปพร้อมๆกันผลที่ได้คือเครื่องยนต์ในร่างกายจะรวนและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเพลียสะสมนั่นเองครับอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่คุณต้องรู้จักคืออะดีโนซีนครับสารตัวนี้เปรียบเสมือนเกจวัดน้ำมันความง่วงที่สะสมอยู่ในสมองเราตลอดทั้งวันที่เราตื่นยิ่งเราตื่นนานอะดีโนซีนก็ยิ่งสูงขึ้นจนเราง่วงและพอนอนหลับร่างกายก็จะค่อยๆล้างสารนี้ออกไปจนเกลี้ยงเพื่อให้เราสดชื่นในตอนเช้าแต่การนอนที่นานเกินไปหรือนอนแบบผิดจังหวะจะทำให้สมดุลของสารเคมีพวกนี้เสียไปครับบางครั้งการตื่นขึ้นมากลางคันในช่วงที่สมองกำลังหลับลึกหรือที่เรียกว่า sleep inertia จะทำให้สมองส่วนหน้าของคุณยังไม่ยอมตื่นตามร่างกายคุณจะตกอยู่ในสภาวะเมาขี้ตาหรือ sleep drunkenness ที่อาจยาวนานได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวในปี 2026 ข้อมูลจากสมาร์ทวอชมักจะโชว์ค่าหนึ่งที่น่าสนใจมากคือค่าความแปรปรวนของอัตราการเต้นหัวใจหรือ HRV ครับซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าระบบประสาทอัตโนมัติของคุณกำลังเครียดหรือผ่อนคลายสิ่งที่น่าตกใจคือคนที่นอนเยอะเกินไปบ่อยๆมักจะมีค่า HRV ที่ต่ำลงอย่างต่อเนื่องซึ่งหมายความว่าร่างกายไม่ได้กำลังพักผ่อนจริงๆแต่กำลังพยายามรับมือกับความผิดปกติของการทำงานในระบบภายในครับการนอนเยอะเกินไปเป็นเวลานานๆยังส่งผลกระทบไปถึงระบบเผาผลาญด้วยครับมีงานวิจัยหลายชิ้นระบุว่าคนที่นอนเกิน 9-10 ชั่วโมงเป็นประจำอาจมีความเสี่ยงต่ออาการอักเสบในร่างกายที่สูงขึ้นเพราะร่างกายเข้าใจว่าเรากำลังป่วยหรืออยู่ในสภาวะไม่ปกติระบบภูมิคุ้มกันเลยตอบสนองแบบผิดที่ผิดทางดังนั้นคำว่านอนน้อยแต่นอนนะจึงดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดกว่าการนอนเยอะแต่เพลียถ้าเราสามารถจัดการกับคุณภาพได้จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงคุณภาพล่ะอะไรคือสิ่งที่ทำให้การนอนแค่ 6 ชั่วโมงของผู้บริหารบางคนหรือคนยุค 2026 ที่งานรัดตัวถึงสามารถสร้างพลังงานได้มหาศาลกว่าคนที่นอน 9 ชั่วโมงความลับมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่กินสิ่งที่ทำก่อนนอนและการจัดระเบียบสภาพแวดล้อมที่หลายคนมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อครับคุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคืนเราฝันเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนได้ไปผจญภัยมาจริงๆแต่ตื่นมากลับเหนื่อยหอบเหมือนไปวิ่งมาจริงๆด้วยนั่นเป็นเพราะสมองเรากำลังทำงานหนักในส่วนที่เรียกว่า REM sleep ซึ่งถ้าเราไม่มีกลยุทธ์ในการจัดการช่วงเวลานี้ให้ดีการนอนของคุณอาจจะกลายเป็นการทำงานกะดึกของสมองโดยที่ร่างกายไม่ได้พักแม้แต่นิดเดียวเลยลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนห้องนอนให้กลายเป็นสถานีชาร์จพลังงานระดับไฮเอนด์ที่ใช้เวลาสั้นลงแต่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นร่างกายคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหนและคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะลองสำรวจดูว่าอะไรกันแน่ที่เป็นตัวขัดขวางไม่ให้คุณเข้าถึงช่วงหลับลึกที่แท้จริงแม้ว่าเตียงของคุณจะราคาแพงแค่ไหนก็ตามมาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะเปลี่ยนข้อมูลตัวเลขบนข้อมือให้กลายเป็นพลังงานจริงๆในตอนเช้ากันครับในปี 2026 นี้เราก้าวข้ามยุคที่แค่ใส่สมาร์ทวอชเพื่อดูว่านอนไปกี่ชั่วโมงมาสู่ยุคของการใช้ข้อมูลเพื่อปรับแต่งร่างกายให้เข้าสู่สภาวะพักผ่อนที่สมบูรณ์ที่สุดหรือที่เหล่านักชีวภาพเรียกกันว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนครับลองนึกภาพว่าร่างกายของคุณคือบ้านอัจฉริยะหลังหนึ่งครับ
การที่คุณจะนอนหลับได้ลึกและมีคุณภาพไม่ใช่แค่การเดินไปปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอนแต่มันคือการตั้งค่าระบบสวิตช์ความร้อนและระบบแสงสว่างให้สอดประสานกันอย่างลงตัวครับสิ่งแรกที่เทคโนโลยีปี 2026 บอกเราได้แม่นยำมากคือเรื่องของอุณหภูมิแกนกลางกายครับร่างกายเรามีสวิตช์ความร้อนที่แปลกมากคือถ้าคุณอยากจะหลับลึกอุณหภูมิข้างในตัวคุณต้องลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนี่คือเหตุผลที่หลายคนนอนเปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่ทำไมยังรู้สึกเพลียนั่นเป็นเพราะคุณอาจจะเย็นแค่ผิวหนังแต่ข้างในยังร้อนรุ่มอยู่เทคนิคที่เหล่าไบโอแฮกเกอร์ใช้กันคือการอาบน้ำอุ่นก่อนนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับที่อยากตัวเย็นแต่ให้อาบน้ำอุ่นแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์เมื่อคุณอาบน้ำอุ่นหลอดเลือดที่ผิวหนังจะขยายตัวแล้วระบายความร้อนจากข้างในออกมาที่ผิวทำให้เมื่อคุณก้าวออกจากห้องน้ำอุณหภูมิแกนกลางจะดิ่งลงอย่างรวดเร็วเป็นการส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าถึงเวลาเข้าสู่โหมดหลับลึกแล้วนะต่อมาคือเรื่องของแสงสว่างที่ในยุคนี้เรามีแว่นตากรองแสงสีฟ้าหรือโหมดตัดแสงในมือถือที่ฉลาดขึ้นมากแต่สิ่งหนึ่งที่สมาร์ทวอชมักจะเตือนเราเสมอคือเมลาโทนินวินโดว์หรือหน้าต่างแห่งเมลาโทนินครับในปี 2026 แอปพลิเคชันสุขภาพจะคำนวณจากกิจกรรมทั้งวันของคุณเพื่อบอกว่าช่วงเวลาที่เมลาโทนินจะพุ่งสูงสุดของคุณคือตอนกี่โมงถ้าคุณพลาดหน้าต่างบานนี้ไปเช่นมัวแต่ปั่นงานหรือดูซีรีส์จนตาค้างร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาต้านทันทีทำให้ต่อให้คุณไปนอนหลังจากนั้นคุณภาพการนอนของคุณจะดิ่งลงเหวทันทีครับนอกจากนี้ผมอยากให้ระวังสิ่งที่เรียกว่าออโทซอมเนียหรืออาการกังวลเรื่องตัวเลขการนอนจนเกินเหตุครับในยุคที่เราเข้าถึง Data ได้ง่ายบางคนตื่นมาแล้วเห็นคะแนน Sleep Score ต่ำทั้งที่จริงๆรู้สึกสดชื่นดีแต่พอเห็นตัวเลขปุ๊บสมองสั่งการให้เรารู้สึกเพลียตามตัวเลขนั้นทันทีนี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายมากครับเราต้องใช้เทคโนโลยีเป็นเข็มทิศไม่ใช่ไม้บรรทัดที่มาตัดสินชีวิตเราทุกวินาทีข้อมูลที่ดีที่สุดคือการฟังเสียงร่างกายควบคู่ไปกับตัวเลขถ้าคะแนนต่ำแต่คุณตื่นมาแล้วสมองแล่นนั่นอาจหมายความว่าร่างกายคุณจัดการวงจรการนอนได้มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่เซ็นเซอร์จะจับได้ครับสุดท้ายนี้กุญแจสำคัญของการนอนน้อยแต่นอนนะหรือการนอนอย่างมีคุณภาพคือการรักษาวินัยของนาฬิกาชีวิตครับการตื่นเวลาเดิมทุกวันแม้ในวันหยุดคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ระบบฮอร์โมนได้เพราะเมื่อร่างกายรู้จังหวะที่แน่นอนมันจะเตรียมพร้อมล้างสารอะดีโนซีนและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ตรงเวลาเป๊ะเหมือนโรงงานที่ทำงานอย่างมีระบบครับสรุปแล้วไม่ว่าเทคโนโลยีในปี 2026 จะก้าวไปไกลแค่ไหนร่างกายมนุษย์เรายังคงต้องการพื้นฐานที่เรียบง่ายที่สุดนั่นคือการเข้าใจธรรมชาติของตัวเองการนอนไม่ใช่เรื่องของเวลาที่หายไปจากชีวิตนะครับแต่มันคือการลงทุนเพื่อคุณจะได้มีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในอีก 16 ชั่วโมงที่เหลือของวันครับถ้าคุณชื่นชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเข้าใจง่ายแล้วอยากรู้เท่าทันเทคโนโลยีสุขภาพแบบมีเหตุผลรองรับฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่มีประสบการณ์แปลกๆเรื่อง Sleep Score หรือมีเทคนิคการนอนที่ลองแล้วได้ผลจริงในปีนี้ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับหรือถ้าอยากให้ผมเจาะลึกเรื่องไหนเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เป็นพิเศษบอกกันไว้ได้เลยครับแล้วเรามาไขรหัสลับในตัวเราไปด้วยกันในครั้งหน้าครับ